ครับไปเมืองดานังค่ะใช้เวลาเป็นกี่ชั่วโมง45 นาทีตามเข้ามาเลยค่ะกำลังหารถไปโรงแรมค่ะ ไม่มีการวางไว้เลยมาลุยพร้อมกันตรงนี้แหละ2 คนมั้งใช่ปะคนเดียวคนเดียวคนเดียว
หรือเห็นมันผัดซอสอ่ะ ผัดซอส เฮ้ย เอาไม่ ผัดซอสเหรอ เอาไม่รู้เลยแต่หนูเห็นไง ชีสโอเคแอนมาเนี่ย ไข่เค็ม ครับ no อ๋อ no จังไม่ได้ เอา เอา บาร์บีคิวโอเคบาร์บีคิว โอเคอันนี้นี่ เลย กุ้ง โบนอะไรวะ อันนี้เขาแปลภาษาเวียดนาม โอเคหมูมานึ่งเอาอะไรปูหมึกย่างบาร์บีคิวโอเคให้โบนัมเบอร์22โอเค thank you แล้วมันจำเราได้เหรอไหนกุ้ง จำได้หนูจำแล้วเทียบกับปากดิร้านนี้เป็นไงบ้างเหนื่อยกับการเลือกของ หิวยังไม่ได้กินเลยดอยมาก ที่นี่ต้องกินทั้งเปลือกใช่ป่ะ ไปกินทั้งเปลือกเหรอ แต่แล้วไงนี่ ได้เหรอ บ้านไม่มีกิน เอาเกสรร้านนี้เอาปุ๋ยออกถ้าดูรอบมูลค่าตัว วันนี้ได้นั่ง Fortuner ไหน เราเรียกรถจะกลับโรงแรมค่ะ Fortuner เราก็ได้คันนี้ ทะแดไปขึ้น แต่ละคนไปกันหมด เราได้นั่ง Fortuner นั่งหลัง